In Thai society, monks play a vital role as the anchors of faith and spirituality for many people. So, when communities are in crisis, monks are often seen coming out of their temples to help people, as has been the case during this COVID-19 pandemic. มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University, a Buddhist college in Lampang province of Thailand, has organized a project to help people suffering from economic hardship and those in home quarantine because of COVID-19. The project sends grocery trucks to the community in Got Kha district, Lampang province of Thailand. วันนี้เราได้จัดกิจกรรมสังฆเมตตาพัฒนาชุมชนผู้สูงวัยโดยได้จัดกิจกรรมมีลักษณะจัดเป็นรถพุ่มพวงในรถนั้นก็จะประกอบด้วยเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคซึ่งทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้ร่วมกับภาคประชาชนศรัทธาผู้มีจิตกุศลได้ร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสิ่งของก็ได้รวมกันประมาณ 1,220 ชุดในวันนี้เราจะนำไปแจกจ่ายให้กับศรัทธาญาติโยมผู้สูงวัยและก็ศรัทธาประชาชนทั่วไป2 ตำบลคือตำบลเทศบาลตำบลเกาะคาเทศบาลตำบลท่าผารู้สึกดีใจเจ้าขอบคุณมากๆเจ้าที่มาแจกเจ้าก็ขอบคุณในคณะสงฆ์นะครับที่มาช่วยช่วงโควิดนี่เนาะขอบคุณครับได้ไข่ได้นมได้น้ำมันพืชได้ปลากระป๋องได้น้ำพุดีใจมากๆน้ำตาเกียบจะไหลพ่อบ่เคยมีเช่นอีสักเตียเลยเจ้าขอบคุณคณะสงฆ์มากค่ะที่มีความเมตตาให้กับผู้ยากไร้ค่ะ Cumulative infections in Lampang since June 27, 2021 are 365 with 33 recoveries and no deaths. Over 36,500 people have received their first dose of COVID-19 vaccine and about 15,700 have received birth in Lampang. And most of them are elderly people.